ฝ้ายทำอะไรคะโอ้ยกระโดดทะเลเหรอโอ้โหโอ้ยอย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึกอย่าไปกระโดดทะเลลึกนะโอ้ยระวังหอยระวังเหยียบหอยนะไปฝ้ายมานี่พ่อพาไปตรงนี้พ่อพาไปตรงนี้นี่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 โอ้นี่ตรงนี้เนี่ยมีทรายสวยๆอะไรเนี่ยนี่ทรายสวยเลยเนี่ย